วัสดีท่านผู้ชมนะครับผมนัดจาก ID Group Channel ครับเมื่อวันที่ 11 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2554 ครับได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวความรุนแรงขนาด 9 ริกเตอร์อยู่นอกชายฝั่งตะวันออกนะครับของคาบสมุทรโอชิกะภาคโทโฮกุครับโดยมีจุดเกิดแผ่นดินไหวนะครับอยู่ลึกลงไปใต้พื้นดินนะครับอยู่ราว 32 กิโลเมตรนับเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นครับ ก่อให้เกิดคลื่นสึนามิทำลายล้างสูงที่สุดนะครับในมิยาโกะจังหวัดอิวาเตะภาคโทโฮกุบางพื้นที่พบว่าคลื่นได้พัดลึกเข้าไปในแผ่นดินนะครับไกลถึง 14 กิโลเมตรวิกฤตการณ์ครั้งนี้นะครับนับว่าร้ายแรงและยากลำบากที่สุดสำหรับประเทศญี่ปุ่นครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติญี่ปุ่นระบุว่ามีผู้เสียชีวิตนะครับอยู่ที่ 15,729 รายบาดเจ็บ 5,719 รายและสูญหาย 4,539 รายครับในพื้นที่ 18 จังหวัดเช่นเดียวกับอาคารที่ถูกทำลายหรือได้รับความเสียหายกว่า 125,000 หลังคาเรือนครับรัฐบาลญี่ปุ่นประกาศว่ามูลค่าความเสียหายจากภัยพิบัติแผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิอาจมีมูลค่าสูงถึง 390,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งทำให้นับว่าเป็นภัยธรรมชาติที่สร้างความเสียหายมากที่สุดเท่าที่มีการบันทึกมาครับหลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวคลื่นยักษ์สูงกว่า 14 เมตรได้ซัดเข้าถล่มโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะกำแพงป้องกันคลื่นไม่สามารถป้องกันได้น้ำทะเลทะลักเข้าท่วมโรงไฟฟ้าทำให้เครื่องปั่นไฟฟ้าฉุกเฉินหยุดทำงานคนงานรีบกู้ระบบไฟฟ้าแต่เพียงไม่กี่วันหลังจากนั้นอุณหภูมิในเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ 3 เตาก็ได้มีอุณหภูมิที่สูงขึ้นจนร้อนจัดส่งผลให้แกนปฏิกรณ์นิวเคลียร์บางส่วนหลอมละลายนอกจากนี้ยังเกิดการระเบิดของสารเคมีขึ้นหลายครั้งสร้างความเสียหายให้กับอาคารหลายหลังเริ่มมีการรั่วไหลของสารกัมมันตรังสีออกสู่ชั้นบรรยากาศและมหาสมุทรแปซิฟิกทำให้ต้องมีการอพยพผู้คนและขยายเขตพื้นที่ห้ามเข้าเพิ่มเติมขึ้นไปอีกครับไม่มีรายงานจากการเสียชีวิตที่เชื่อมโยงกับการสัมผัสกับสารกัมมันตรังสีในระยะสั้นมากเกินไปเนื่องจากการเกิดอุบัติเหตุที่ฟุกุชิมะในขณะที่ประมาณ 18,500 คนเสียชีวิตเนื่องจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวและสึนามิหลังจากเกิดเหตุการณ์ได้มีการอพยพในวันแรกนะครับอยู่ที่เกือบ 134,000 คนได้ถูกอพยพจากพื้นที่ห้ามการเข้าถึงและพื้นที่ในการแจ้งเตือน4 วันต่อมาก็มีการอพยพเพิ่มอยู่ที่ 354,000 รายนะครับแม้ว่าเวลาจะผ่านมาถึง 10 ปีแล้วแต่เมืองหลายเมืองทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่นนะครับยังคงเป็นพื้นที่ห่วงห้ามและทางการกำลังทำความสะอาดพื้นที่นะครับเพื่อที่จะให้ชาวเมืองนั้นได้กลับเข้ามาอยู่ได้เป็นปกติครับในเวลาเดียวกันยังคงมีความท้าทายสำคัญหลายอย่างนะครับและจำเป็นต้องใช้แรงงานจำนวนมากในการกำจัดกากนิวเคลียร์และแท่งเชื้อเพลิงอย่างปลอดภัยครับรวมถึงน้ำปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีอีกกว่า 1 ล้านตันที่ถูกเก็บไว้ในโรงไฟฟ้าในปี 2020 ครับสื่อหลายสำนักรายงานว่ารัฐบาลญี่ปุ่นนะครับมีโครงการที่จะปล่อยน้ำที่ผ่านการกรองเพื่อลดการปนเปื้อนกัมมันตรังสีลงในมหาสมุทรแปซิฟิกในปี 2021 นักวิทยาศาสตร์บางส่วนเชื่อว่าผืนน้ำในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่นะครับจะช่วยเจือจางน้ำที่มีการปนเปื้อนและทำให้ความเสี่ยงต่อสุขภาพของมนุษย์และสัตว์ลดต่ำลงแต่กลุ่มสิ่งแวดล้อม Greenpeace นะครับระบุว่าน้ำปนเปื้อนกัมมันตรังสีอาจสร้างความเสียหายถึงขั้นทำลาย DNA ของมนุษย์ได้เมื่อปลายปี 2021 คณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นมีมติเห็นชอบในการเตรียมการระบายน้ำเสียปนเปื้อนกัมมันตรังสีในระดับที่เรียกว่าต่ำมากปริมาณมากกว่า 1 ล้านตันจากอ่างเก็บน้ำ 1,020 แห่งภายในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกครับโดยน้ำที่ปล่อยออกมานี้เป็นน้ำที่ใช้เพื่อทำให้เครื่องปฏิกรณ์เย็นลงหลังจากเกิดภัยพิบัตินิวเคลียร์ในปี 2011 ซึ่งอาจมีการปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีที่ผ่านมาน้ำเสียนี้ถูกเก็บไว้ในถังขนาดใหญ่ภายในโรงงานครับซึ่งกระทรวงต่างประเทศของญี่ปุ่นกล่าวว่าหน่วยงานกำกับดูแลพิจารณาแล้วว่าน้ำที่จะปล่อยลงสู่ทะเลจะมีความปลอดภัยเนื่องจากน้ำเสียจะถูกนำไปบำบัดและกรองเพื่อกำจัดสารกัมมันตรังสีและไอโซโทปของธาตุกัมมันตรังสีออกไปก่อนปล่อยลงสู่ท้องทะเลครับโดยการระบายน้ำเสียออกจากโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะครั้งนี้จะมีระดับกัมมันตรังสีอยู่ที่ประมาณ 22 ล้านเบคเคอเรลต่อปี
หรือเทียบเท่ากับ 1,500 BQ ต่อลิตรเท่านั้นซึ่งหน่วยวัดกัมมันตรังสีคือ BQ โดยองค์การอนามัยโลก WHO กำหนดมาตรฐานความปลอดภัยของปริมาณกัมมันตรังสีในน้ำดื่มไว้ที่ 10,000 BQ ต่อลิตรในส่วนของทริเทียมไม่ควรเกิน 60,000 BQ ต่อลิตรอีกทั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทุกแห่งบนโลกระบายน้ำเสียปนเปื้อนทริเทียมอยู่ตลอดและญี่ปุ่นได้ยืนยันปริมาณน้ำปนเปื้อนกัมมันตรังสีของโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าต่ำมากนะครับเมื่อเทียบกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่อีกหลายแห่งบนโลกซึ่งก็ได้มีทั้งชาวญี่ปุ่นและกลุ่ม Pacific Island Forum หรือที่เรียกว่า PIF ที่เป็นองค์กรระดับภูมิภาคของ 17 ประเทศหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกออกมาประท้วงต้านแผนปล่อยน้ำจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกแม้เจ้าหน้าที่ระบุว่าน้ำผ่านการบำบัดมาแล้วแม้ว่าทางการญี่ปุ่นจะออกมาชี้แจงถึงรายละเอียดด้านความปลอดภัยนี้ก็ตามครับเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ IAEA ของสหประชาชาติได้อนุมัติแผนการของประเทศญี่ปุ่นที่จะปล่อยน้ำปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีจากโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกแม้จะเผชิญเสียงต่อต้านจากประเทศจีนและเกาหลีใต้ก็ตามครับอย่างไรก็ตามญี่ปุ่นยังไม่ประกาศตารางเวลาที่แน่ชัดว่าจะปล่อยน้ำนี้ลงสู่ทะเลเมื่อใดและแผนการนี้ยังจำเป็นที่จะต้องได้รับอนุมัติจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอื่นๆอีกด้วยครับผมนัดจาก ID Group Channel ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในอีกคลิปหน้าครับสวัสดีครับ